เอ้าเราไม่ได้เข้ามาเป็นคนแรกนี่มีคนเข้ามาแล้วอุ้ยมีคนอยู่แล้วเราไม่ได้เข้ามาเป็นคนแรกมากห้องน้ำน่ารักดีไม่มีอ่างเด้อแล้วก็ใหญ่โตมโหฬารอุ้ยมี2ซิงค์อันนึงไว้ใช้อันนึงไว้โชว์ไม่ได้เพราะมันเป็น blast นี่เล่นใหญ่เกินเรื่องมากตอนเนี้ยอยู่ดีก็เจอบ้านใน Airbnb แล้วอยู่ดีก็คือบุ๊กแล้วก็คือมาอะไรแล้วจะพาดูบ้านเร็วเอาคนหนึ่งเอาเดี๋ยวอะไรแต่ว่าด้วยความวันนี้เป็นแบบบรรยากาศที่ว่าเย็นแล้วมืดค่ำแล้วมาถึงก็จะ20 ทุ่มกว่าแล้วแต่เดี๋ยวพรุ่งนี้เอาให้ดูอีกเด้อว่าจะเป็นยังไงในส่วนของสระว่ายน้ำต่างๆที่เล่นได้ประมาณ10 คนมันใหญ่กว่าที่เราคิดไว้เยอะมากตอนนี้ทำตัวไม่ถูกอยู่ไม่เป็นถ้าอยากมาทำอะไรมาเดินเซ็นทรัลมึงบ้าไม่ออกไม่แต่ว่าวันนี้มีงานพลุที่ตรงหน้าชายหาดเซ็นทรัลพัทยานะจ๊ะเป็นงานพลุอะไรนะ International Firework 2019 ไม่ใช่มั้งไม่ใช่2019ใช่ป่ะอุ้ยมีพิกมีด้วยอ่ะวิป้ายเซลเต็มเลย มาพัทยามาเดินเซ็นทรัลว้าวแต่มันก็คือมันนมบ้าจ่าง นมทรงบ้าจ่าง เดินมาอย่างบ้าคลั่งดูจำนวนคนเพื่อหาเคบับได้กินแล้วตอนนี้อยู่โคเชล่าเราดูแบ็คพิงค์แวะซื้อเคบับกินบอกเลยว่าข้าวสารเถอะเคบับอ่ะสรุปทริปพัทยาเดาๆหลงงงของเราก็คือได้ดูพูด้วยเย้เอาไว้ตัดคลิปให้ดูทำหน้าเหมือนแบบเหมือนเด็กไม่เคยดูพูมาก่อนในชีวิตจริงๆพูจากประเทศจีนเล่นใหญ่ดีจังเลยไอเลิฟพัทยานอกจากมาเดินเซ็นทรัลแล้วยังมาดูหนังได้อีกด้วย อะไรมาดูหนังที่พัทยาเย้ Finally we are on the island ทริปเกาะล้านมีผู้สนับสนุนหลักอย่างเป็นทางการคือไก่ทอดหาดใหญ่ซื้อมาที่ยังไม่ได้กินหิวอากาศดีไม่ได้ร้อนมากลมมีลมไหมใช่ตอนนี้มีลมปะวะมีลมก็เย็นดีดีทุกอย่างเป็นใจเหรอกินร้านนึงได้ไหมร้านไหนแล้วเราก็นั่งเรือกับเฮ้ยตอนนี้อยู่หาดตายายทะเลสวยแต่ว่าไม่มีข้าวกินนะมีร่มด้วยมีคนกางร่มด้วยนางต้องทำเพราะว่านางอะไรเอากล้องมาเอาขาตั้งกล้องมาเอาชัตเตอร์รีโมทมาแต่ไม่เอามาอย่างเดียวคือเมมกล้องอะไรอ่ะเอาทุกอย่างมาแต่ไม่เอาเมมมาแล้วถ่ายอะไรฮะบันทึกลงอะไรไอคาวเหรอฮะแล้วก็ต้องมาถอดเมมเปลี่ยนกันถ่ายโอ้ย เกาะล้าน
ก็เป็นเกาะที่มาง่ายดีเนาะท่าเรือก็อยู่ในเมืองค่าเรือนั่งมาก็30 บาทแล้วก็เรือมีหลายรอบดี Yeah finally we are back to the mainland ฮ่าเมาเรือ ถามว่ามาเกาะล้านมึงมาแค่นี้หรอใช่มาแค่นี้แหละ แล้วก็ต้องจบวันนี้ไปด้วยการนอนง่วงมากเพลียแดดไปแล้วนะ คือไม่รู้จะไปไหนแล้วอะขับรถมาผ่านก็เลยเจอเซเว่นถ้าเขาบอกว่าไปไหนไปเที่ยวเซเว่นเนี่ยก็คืออันนี้เลยไปเที่ยวเซเว่นเขามีชั้น2ให้นั่งกินได้ข้างบนคาเฟ่เธอนวัตกรรมแห่งสเลอร์ปี้อะเลือกรสชาติเองเด้อกับสตรอเบอรี่อย่างเงี้ยแล้วก็กดเฮ้ยไม่ออกเลยอ่ะทำไมอ่ะทำไมกดห่อโอ้ไม่ออกเลยอ่ะเดี๋ยวนะอันนี้เป็นรสอะไรวะอันนี้เป็นรสสไปซ์มันต้องกดโพยอะไรอ่ะเป็นไงส้มไหมก็เป็นแฟนต้ารสส้มแปลกประหลาดไม่เหมือนสเลอร์บี้ที่เคยกินคือเบสน้ำขาวๆมันอ่ะมันเป็นสไปซ์แล้วก็ถ้าเราเลือกรสส้มมันก็จะได้เป็นแฟนต้ารสส้มอร่อยแล้วเราก็ถึงเวลาที่เราต้องกลับแต่ว่าเรายังไม่ได้ถ่ายรูมทัวร์เลยอ่ะพาดูซะหน่อยแล้วกันโอ๊ยตรงขยะตรงนี้ข้ามไปก่อนห้องน้ำใหญ่โตมโหฬารแต่ว่าร้อนไปนิดนึงเพราะว่าเขาทำแสงแดดข้างบนแบบโปร่งเลยก็เลยแสงส่องเข้าไม่ได้แล้วก็ร้อนที่นี่เท่าที่ดูเขาไม่มีลงที่อื่นไว้เลยนะไม่ได้ลงไว้ในแบบเอเจนต์เว็บไซต์ที่เป็นแบบ booking.com agoda อะไรอย่างเงี้ยเราไม่เจอเขาในพวกนั้นเราเจอเขาใน Airbnb อย่างเดียวถ้าใครเห็นอะไรที่เป็นลักษณะแบบนี้ก็คือบ้านตรงนี้แหละแถวนี้มันไม่น่าจะมีอะไรเหมือนอย่างนี้อีกแล้วนะครับไปแล้วนะ